นิมมังกร1 ชั่วโมงและค่อยลอยละล่องท่องไปในหมอกและทุกคนก็ไหว้สวัสดี1 ชั่วโมงนี่คือของจริงหลังจากนั้นอธิษฐานทุกคนในรถเห็นหมดสุดท้ายมีคนหนึ่งพูดว่าถ้าแน่จริงเอา99 ตัวเลยปรากฏว่าได้จริงวันสุดท้าย10 วันให้นักข้อมูลจูนดูได้99 ตัวนี่คือสัตว์ป่าหิมะสิ่งนี้ก็เรียกม้านิลมังกรคือหน้ามันเหมือนวัวตัวเหมือนอูฐตูดเหมือนลาหางเหมือนม้าลีลาเหมือนยีราฟทราบได้เลยว่าสัตว์ตัวนี้คือม้านิลมังกรฉะนั้นคำว่านิลแปลว่าดำเขียวดำเป็นสิ่งดีเช่นตาเรายังดำผมยังดำและยังมีกำลังร่างกายที่ดีฉะนั้นอาตมาไปจังหวัดโอสัตมีพราหมณ์คนหนึ่งเขาพูดมาว่ามีซอลอแต่เลี้ยงมีเมาลอเจียงลอสับยางเนื้อแปลว่าสิ่งดำเป็นสิ่งดีโยสรุปโยม